ดีค่ะคลิปนี้จะมาแชร์วิธีการถักสายกระเป๋าเชือกร่มลายกระดูกงูหกเหลี่ยมนะคะโดยวันนี้จะถักต่อกับเกือกม้ารูปทรงแบบนี้นะคะเป็นลายคล้ายๆลายกระดูกงูรูปทรงหกเหลี่ยมนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเซตเกือกม้าสำหรับถักต่อกับกระเป๋าแบบนี้นะคะวันนี้ใช้เชือกร่มเส้น 1.8 มิลและเข็มถักทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 4 นะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมา4โซ่ค่ะตรงนี้นับเป็นโซ่ที่1นะคะโซ่ที่2 3 4นะคะจากนั้นให้เราเชื่อมติดกับโซ่แรกค่ะแทงเข็มเกี่ยวไหมดึงมาถักลอดทั้ง2ห่วงเลยนะคะต่อไปให้เราถักล็อก1ครั้งแล้วถักควักธรรมดาวนไปโดยรอบนะคะโดยการแทงเข็มผ่านไหมเพียงแค่1เส้นแบบนี้นะคะถักควักธรรมดาวนไปโดยรอบต่อกัน15ครั้งนะคะแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นนะคะตรงนี้ถักขึ้นไปเป็นรอบที่2แล้วนะคะถักวนต่อไปได้เลยให้ครบทั้ง15หลักด้วยกันนะคะเมื่อถักมาได้ครบ15หลักนะคะก็จะเป็นแถวของควักธรรมดาได้เป็นเส้นเล็กๆส่วนนี้เราจะนำไปสวมกับตัวเกือกม้านะคะต่อไปจะเริ่มต้นถักลายกระดูกงูนะคะเราจะข้ามหลักแรกมาแทงเข็มผ่าน1เส้นในหลักถัดมาตรงนี้นะคะแล้วก็แทงเข็มผ่านหลักให้เราสังเกตดูในแต่ละหลักตรงที่เชือกมัดตรงนี้นะคะจะมีไหม2เส้นคือเส้นข้างหน้ากับเส้นข้างหลังตรงนี้เป็นเส้นข้างหลังนะคะตรงนี้เป็นเส้นด้านหน้าเราจะแทงเข็มผ่านเส้นด้านหน้านะคะหรือว่าเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือของเรานั่นเองนะคะการถักลายเราจะข้ามมา1หลักมาแทงเข็มผ่านเส้นบนหลักและเส้นด้านหน้าหรือเส้นฝั่งซ้ายนะคะตรงนี้เป็นแถวแรกจะดูยากนิดนึงนะคะเกี่ยวไหมลอดมา2เส้นแล้วถอดเข็มผ่าน2ห่วงนะคะหลักถัดไปถักเหมือนกันเลยนะคะแทงเข็มผ่านบนหลักแล้วก็เส้นที่อยู่ด้านหน้าหรือฝั่งซ้ายนะคะเกี่ยวไหมดึงมาลอด2เส้นและถอดเข็มผ่าน2ห่วงเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อเราถักได้หลายๆแถวแล้วจะชัดเจนมากกว่านะคะเส้นด้านบนตรงนี้และเส้นที่อยู่ด้านหน้าตรงตำแหน่งนี้นะคะบนหลักเราจะมีเส้นด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้นะคะเราจะแทงเข็มผ่านเส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะในการถัก1หลักเราจะแทงเข็มผ่านเส้นที่อยู่ด้านบนหลักและเส้นที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะถักให้ดูชัดๆเมื่อเราถักได้หลายแถวแล้วจะชัดเจนกว่านะคะ
ลับมาที่แถวแรกของเราอาจจะดูถักยากหน่อยนะคะเพราะว่าหลักยังไม่ชัดเจนนะคะก็ให้เรายึดหลักแทงเข็มผ่านเส้นด้านบน1เส้นและเส้นที่อยู่ข้างหน้านะคะในแถวแรกจะยังคงถักยากอยู่นะคะต่อไปขึ้นแถวที่2แถวที่3การแท่งเข็มผ่านเส้นที่อยู่ด้านหน้าจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะตอนนี้ขึ้นแถวที่2แล้วเส้นด้านหน้าของเขาจะชัดเจนขึ้นนะคะเราก็จะถักได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะถักรูปแบบเดียวเลยนะคะถักแบบนี้วนไปจนได้ขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการนะคะเมื่อเราถักความยาวของสายกระเป๋าได้ตามที่ต้องการแล้ววิธีจบชิ้นงานนะคะก็ให้เราถักควักธรรมดาลงบนไหมเพียงแค่1เส้นแบบนี้นะคะจำนวนหลักที่เราถักควักธรรมดาเราก็ถักวนต่อกัน15หลักเท่ากับอีกฝั่งเลยนะคะตอนนี้ถักมาได้ครบ15หลักแล้วก็จะมีขนาดเท่ากับอีกฝั่งนะคะต่อไปเราก็ถักเลื่อนห่วงในหลักถัดไปแล้วก็ตัดปลายไหมนะคะจากนั้นเก็บปลายไหมโดยการเกี่ยวปลายไหมผ่านตรงกลาง2รอบแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เ
เราจะนำปลายส่วนที่เราถักควักธรรมดาไปสวมเข้ากับตัวเกือกม้านะคะตรงนี้ก็สามารถสวมเข้าไปได้เลยนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะนำตัวน็อตที่ให้มากับเซตของเกือกม้ามาหมุนเข้าไปเพื่อฟิกให้สายกระเป๋าอยู่กับตัวเกือกม้านะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็ทำทั้งสองข้างเลยนะคะจากนั้นก็ถักสายกระเป๋าขนาดที่ความยาวเหมือนกันแบบนี้นะคะเสร็จ1คู่นำไปประกอบกับตัวกระเป๋าได้เลยค่ะแต่ก็หวังว่าเทคนิคนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ต้องการถักสายกระเป๋านะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ